CapCut อัปเดตเอฟเฟกต์ใหม่สามารถวาดเส้นตามร่างกายของเราได้ด้วยสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้กลับมาอยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับเอฟเฟกต์อัปเดตใหม่นะครับสามารถที่จะวาดเส้นตามร่างกายของเราได้นะครับส่วนจะมีลักษณะการวาดเส้นตามร่างกายแบบไหนไปติดตามในคลิปได้เลยครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับข้อสำคัญนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปตัดต่อคลิปอย่าลืมอัปเดต CapCut ให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut นะครับแล้วก็เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับเลือกคลิปวิดีโอที่เราทำท่าเหมือนเต้นอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับเสร็จแล้วกดเพิ่มครับจากนั้นไปที่คำสั่ง Effect นะครับเลือกคำว่า Effect Video นะครับไปที่คำสั่งวาดเส้นตามร่างกายนะครับจะมีรูปแบบหลากหลายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันที่1ก่อนนะครับจะเป็น Hip Hop Electronic นะครับกดเข้าไปมันก็เหมือนแยกล่างเท่ดีอีกแบบนะครับมาดูอันที่2ครับปีศาจน้อยเหมือนเดวิลนะครับอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับไปดูอันที่3ครับปีกเทวดาเริ่มมีปีกเท่ไปอีกแบบนะครับถัดมาเป็นแบบไซไฟนะครับไซไฟอันนี้เท่ดีครับมีแบบเหมือนว่าวงแหวนล้อมรอบเรานะครับเท่ดีนะครับต่อมาครับเป็นเรืองแสงนะครับกดไปดูครับคล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลยเนาะถัดมาครับเป็นจิ้งจอก9หางไฟนะครับมีหางและอันสุดท้ายนะครับเป็นฤดูร้อนแบบมีชีวิตชีวาว้าวก็เท่ไปอีกแบบนะครับสมมุติเพื่อนๆต้องการที่จะเอาเป็นแบบฮิปฮอปนะครับเลือกเป็นฮิปฮอปแล้วยังสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปรับแก้นะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราสามารถเปลี่ยนนะครับเป็นแนวนอนแนวอะไรก็ได้นะครับลองปรับได้นะครับเปลี่ยนแนวนอนแต่ละอันสามารถปรับแก้ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆลองเอาไปปรับดูเนาะนั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องเมื่อเพื่อนๆโอเคแล้วนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอาไปใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับสุดท้ายต้องการ Export ไปใช้งานนะครับตรงนี้เลยนะครับฝั่ง iOS เหมือนเดิมครับสามารถที่จะปรับความละเอียดแล้วก็อัตราเฟรมเรทได้นะครับเมื่อโอเคแล้วเราก็กดชี้ขึ้นข้างบนเพื่อทำการ Export ได้เลยครับเมื่อเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงาน before กับ after ดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเอฟเฟกต์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับสามารถวาดเส้นตามร่างกายของเราได้หลากหลายรูปแบบนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆได้เพื่อความสนุกนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ